นี่นะครับเรามาพบกับเรือนปั้นหยานะครับที่เราไปภูทับเบิกในครั้งนี้นะครับ3 วัน 2 คืนนี่คือคืนแรกนะครับที่เราพักกันที่นี่จะเห็นหมอกลอยมาอย่างช้าๆตอนนั้นน่าจะเวลาประมาณสัก7 โมงเช้านะครับผมครับแล้วเราก็มาพบกับห้องพักเรานะครับมีทั้งหมด3 เตียงนอนนะครับนอนได้เตียงละ2 คนนะครับในห้องก็จะมีแอร์ทีวีแล้วก็จะมีระเบียงหลังบ้านด้วยนะครับมีตู้เย็นให้ด้วยนะครับผมสถานที่ต่อไปนะครับเราไปพบกับไปรษณีย์เขาค้อที่นี่จะมีการพักแรมกันนะครับกางเต็นท์นี่ก็คือบรรยากาศของไปรษณีย์เขาค้อด้านหลังนะครับผมจะมีหมอกอ่อนๆตอนนี้น่าจะเวลาประมาณ10 โมงเช้านะครับแล้วเราก็ไปต่อกันที่ร้านคีโน่คาเฟ่นะครับสั่งอาหารมากินและน้ำขนมนะครับหลังจากเรากินเสร็จเราก็ไปที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับจะมีหินมีแก้วนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปทั้งหมด5 องค์เรียงต่อกันนะครับคนเยอะมากครับตอนนั้นที่ไปขนาดเป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันทำงานต่อนะครับแต่คนก็ยังหนาแน่นมีหมอกลอยอยู่หลังพระพุทธรูปนะครับอยู่บนเขาเสร็จปุ๊บเราก็มาต่อกันที่ไร่ริมผานะครับเราจะมาพักกันที่นี่ในคืนที่2นะครับระยะทางขึ้นนี่พอดีผมไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยลองดูบรรยากาศรอบๆดูนะครับนี่เป็นตรงบริเวณไร่ริมผาเลยนะครับจุดชมวิวไร่ริมผาจะเห็นว่าหมอกหนาแน่นมากนะครับลอยบรรยากาศนี่เด็ดเย็นมากครับเย็นแบบโอ้โหไม่เคยเจอมาก่อนครับเย็นขนาดนี้ระหว่างเราดูหมอกเสร็จปุ๊บเราก็เดินเล่นนะครับไปเจอกับเด็กม้งนะครับน่ารักมากครับน้องน่ารักมากอันนี้จะเป็นบรรยากาศตรงหอวัดอุณหภูมินะครับสถานที่ต่อไปนะครับไปเจอกันที่กระบี่นะครับเดี๋ยวหวังว่าครั้งหน้าจะทำให้คลิปให้ดีกว่านี้นะครับผม